สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรขอนำเสนอกวีนิพนธ์เขียนแผ่นดินประพันธ์โดยนวรัตน์พงไพบูลย์บทกวีน้ำท่าจีนคุ้มขุนช้างอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนกร้องน้ำไหลไผ่ลู่พลูพลูผักลอยคล้อยผ่านพล่าพล่าเงาน้ำลำตาลเรือนชานม่านไม้ลายน้ำแม่สีสุพรรณภูมิผ่องทาบทองทวาระวดีร่ำแม่ไหลแม่หลากฝากลำท่าจีนถิ่นจำคล่ำคลาชุมชนหนตกหนออกในนอกเนืองธรรมนำหน้าเส้นทางสายทองทวาราอู่อาระยะธรรมล้ำเลอพร่ำพรายสายน้ำฉ่ำแช่มยังแย้มยังยิ้มอิ่มเออขงคุ้งทุ่งท่าปลาเปรอเหมือนเจอท่าจีนถิ่นใจอ่านโดยนายวาริชูเกตประธานสโมสรนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร